ข้าอยากขอให้เจ้ายอมให้ข้ารับภรรยารองมาสักคนให้มีผู้กำเนิดบุตรให้เรา เจ้าเป็นคนฆ่านางใช่หรือไม่ในอดีตการณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีชายหนุ่มผู้หนึ่งนามว่าเยชีวิตของเขาเริ่มต้นด้วยความยากจนข้นแค้นแต่โชคชะตาก็ได้นำพาให้เขามาพบรักกับไหมหยงหญิงสาวผู้มีจิตใจดีงามจากตระกูลที่มั่งคั่งความรักของทั้งสองเบ่งบานครอบครัวของไหมหยงแม้จะไม่เต็มใจนักในตอนแรกแต่เมื่อเห็นความรักที่ทั้งสองมีให้กันก็ยอมยกลูกสาวให้พร้อมทั้งมอบบ้านที่ดินและวัวควายให้ทั้งสองได้สร้างครอบครัวเยผู้ไม่เคยมีสิ่งใดเป็นของตนเองมาก่อนรู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาของครอบครัวภรรยาเขาขยันขันแข็งทำมาหากินจนในที่สุดก็สามารถลืมตาอ้าปากมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ทว่าการเวลาที่ผ่านไปถึง10 ปีทั้งเยและไหมหยงยังคงไร้ซึ่งทายาทสืบสกุลพวกเขาพยายามมาแล้วทุกวิถีทางไม่ว่าจะพึ่งพาหมอยาหรือทำพิธีบนบานศาลกล่าวกับหมอผีแต่ท้องฟ้าก็ยังคงเงียบงันคืนหนึ่งหลังจากที่ไหมหยงจัดสำรับอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยนางเห็นเยเอาแต่นั่งเคี่ยข้าวไม่ยอมกินเสียทีท่านพี่กับข้าวไม่อร่อยหรือไรเหตุใดท่านถึงไม่ยอมกินเสียทีเมียข้าเราครองเรือนกันมามากกว่า10 ปีแล้วนะไม่รู้เพราะเหตุใดถึงยังไม่มีลูกเสียทีจะเป็นเพราะเจ้าหรือเพราะข้าก็มิอาจรู้ได้ชีวิตไร้ซึ่งลูกนั้นพอคิดถึงวันหน้าหากแก่ชราลุกเหินก็ลำบากข้าก็อดคิดไม่ได้ว่าตอนนั้นเราสองคนจะอยู่กันเช่นไรเมียข้ามีเรื่องอยากพูดแต่เจ้าจงอย่าโกรธอย่าได้คิดมากนักนะข้าอยากขอให้เจ้ายอมให้ข้ารับภรรยารองมาสักคนให้มีผู้กำเนิดบุตรให้เราเจ้าจงวางใจเถิดถึงข้าจะมีนางอีกคนแต่หัวใจข้าก็ยังคงอยู่กับเจ้าเช่นเดิมข้าจะรักและดูแลเจ้าไม่ให้ขาดสิ่งใดเลยเจ้าคิดอย่างไรเล่าท่านพี่เรื่องภรรยารองนั่นอย่าได้พูดอีกเลยนะข้าไม่ยอมเด็ดขาดถึงเราจะไม่มีลูกข้าก็มิได้เดือดร้อนอันใดพี่น้องของข้าแต่ละคนต่างก็มีลูกมีหลานอีกหน่อยพวกเขาย่อมไม่ทอดทิ้งเราแน่ตอนแก่เฒ่าไปก็ยังมีคนคอยหาข้าวหาน้ำให้กินอยู่ข้าไม่อยากให้ท่านต้องไปมีหญิงอื่นเลยจริงๆเมียข้าที่เจ้าพูดมานั้นก็ดีอยู่หรอกแต่ลองคิดดูให้ดีสิลูกคนอื่นจะรักเราเท่าลูกในไส้ได้อย่างไรกันถึงพี่น้องของเจ้าจะมีลูกหลานมากเพียงใดเขาก็มีครอบครัวของเขาจะให้เขามาดูแลเราทุกวันทุกคืนได้หรือข้าเพียงอยากมีเลือดเนื้อเชื้อไขของเราเองไว้พยุงบั้นปลายชีวิตเท่านั้นเองคำพูดนั้นจุดชนวนให้ทั้งสองเริ่มถกเถียงกันรุนแรงขึ้นต่างฝ่ายต่างไม่ยอมลดละเสียงดังลั่นไปทั่วเรือนไม่นานนักเยก็ได้พบกับหญิงม่ายสาวสวยนางหนึ่งในหมู่บ้านข้างเคียงนางมีลูกติดเล็กๆคนหนึ่ง
การที่นางสามารถมีลูกได้ นั่นยิ่งตอกย้ำความต้องการลึกๆในใจของเยให้รุนแรงขึ้น เขาจึงเริ่มแอบไปมาหาสู่นางทุกค่ำคืน จนความสัมพันธ์เริ่มลึกซึ้งขึ้น แม่นาง หากเจ้าไม่รังเกียจชายอย่างข้าและมีใจต่อข้าสักนิดข้าอยากมาขอรับเจ้าเป็นภรรยารอง เจ้าจะยินดีหรือไม่ ได้สิท่านพี่ข้าเป็นเพียงหญิงม่ายคนหนึ่ง หากท่านไม่รังเกียจและยังยอมรับข้าได้ข้าก็ยินดีจะไปอยู่ข้างท่าน เยรู้ดีว่าเขาไม่สามารถพาแม่ไม้คนนั้นเข้ามาอยู่ในเรือนได้ ตราบใดที่ไหมยงยังคงเป็นภรรยาหลวงของเขาอยู่ และเขาก็ไม่สามารถหย่ากับนางได้ เพราะนั่นหมายถึงการสูญเสียทรัพย์สมบัติทุกอย่างที่ครอบครัวของไหมยงเคยให้ไว้ ความกลัวที่จะกลับไปยากจนอีกครั้ง ประกอบกับความโลภและความปรารถนาในตัวหญิงไม้ทำให้ความคิดอันดำมืดได้ก่อตัวขึ้นในใจของเขา วันหนึ่ง เย่แซงทำทีเข้ามาขอคืนดีกับไหมยง กล่าวขอโทษสำหรับเรื่องราวที่ผ่านมา และเอ่ยชวนนางให้ไปค้างคืนที่กระท่อมในไร่ที่ห่างไกลผู้คน เพื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่เหมือนเมื่อครั้งอดีตไหมยงยังคงรักสามีสุดหัวใจหลงเชื่อคำพูดนั้นอย่างง่ายดายรุ่งเช้าทั้งสองจึงพากันเดินทางไปยังกระท่อมในไร่เมื่อถึงกระท่อมเย่ก็ชวนภรรยาออกไปถางหญ้าที่รกขึ้นเต็มบริเวณท้ายไร่ขณะที่ภรรยากำลังก้มหน้าก้มตาถางหญ้าอย่างขมักเขม้นโดยไม่ทันระวังตัวเย่ที่ยืนอยู่ข้างหลังก็ค่อยๆเงื้อจอบในมือขึ้นสูงดวงตาของเขาแข็งกร้าวและเย็นชาเขารวบรวมกำลังทั้งหมดฟาดสันจอบลงที่ท้ายทอยของนางอย่างสุดแรงร่างของภรรยาสุดหวบลงกับพื้นทันทีนางสิ้นใจคาที่โดยไม่มีแม้แต่เสียงร้องเย่ยืนหอบหายใจมองร่างไร้วิญญาณของภรรยาด้วยแววตาว่างเปล่าก่อนจะรีบขุดหลุมลึกลวกแล้วลากร่างของนางไปฝังไว้ท้ายไร่ติดชายป่ากลบดินทับอย่างรวดเร็วเพื่ออำพรางหลักฐานวันรุ่งขึ้นเย่เดินกลับเข้าหมู่บ้านด้วยท่าทีปกติไม่ได้แสดงอาการตื่นตระหนกใดๆเขาตรงไปยังเรือนของพ่อตาแม่ยายท่านพ่อท่านแม่พอจะเห็นไหมยงบ้างหรือไม่ เมื่อคืนนางว่าจะแวะมาเอาข้าวสารเพิ่มที่บ้านแล้วก็หายไปเลยข้าคิดว่าอาจมาที่นี่เลยแวะมาดู เปล่านี่ข้าไม่เห็นนางมาที่นี่เลย คำพูดนั้นทำให้ทั้งพ่อตาและพี่ชายของไหมยงหน้าเสียทันทีความกังวลฉายชัดขึ้นบนใบหน้าไม่ได้การแล้ว นางอาจจะเกิดอันตรายระหว่างทางกลับไร่ก็เป็นได้ เรารีบไปที่ไร่กันเดี๋ยวนี้พ่อแม่และพี่ชายของไหมยงตกใจมากรีบเดินทางไปยังไร่พร้อมกับเยและญาติพี่น้องอีก2-3 คนเมื่อถึงที่หมายพวกเขาช่วยกันออกตามหาและตะโกนเรียกชื่อนางไปทั่วบริเวณแต่ก็ไร้วี่แววขณะที่ทุกคนกำลังเหนื่อยล้าพี่ชายของไหมยงซึ่งเป็นคนช่างสังเกตก็เหลือบไปเห็นบางอย่างผิดปกติในกระท่อมเย่ไหนเจ้าบอกว่าไหมยงกลับไปเอาข้าวสารที่บ้านใช่นางบอกว่าข้าวสารจะหมดเลยกลับไปเอาเพิ่มนะแต่ข้าดูแล้วข้าวสารในนี้ยังเหลืออยู่เกือบเต็มถุงเลยนะแล้วน้องข้าจะลำบากเดินกลับไปเอาข้าวที่หมู่บ้านทำไมกันนางอาจจะอยากได้ของอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ชายมองหน้าเย่ด้วยแววตาสงสัยแต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรต่อพ
วกเขาค้นหากันต่ออีกพักใหญ่จนเกือบจะมืดค่ำและกำลังจะเดินทางกลับพี่ชายของไหมหยงก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมากระทันหันเขาจึงเดินเลี่ยงไปหาที่ปลดทุกข์บริเวณท้ายไร่ติดชายป่าและในขณะนั้นเองสายตาของเขาก็พลันสะดุดเข้ากับรอยดินที่ดูเหมือนเพิ่งถูกขุดกลบขึ้นมาใหม่ๆอย่างผิดปกติรอยอะไรวะเหมือนมีใครมาขุดอะไรตรงนี้ด้วยความสงสัยเขาจึงใช้มือเขี่ยดินบริเวณนั้นดูและแล้วเขาก็ต้องผงะด้วยความตกใจสุดขีดสิ่งที่โผล่พ้นดินขึ้นมาคือมือมนุษย์มือที่เริ่มเน่าเปื่อยและบวมอืดท่านพ่อเย่มาดูนี่เร็วข้าเจอศพเสียงตะโกนนั้นดังไปถึงพ่อและเย่ที่กำลังค้นหาอยู่อีกด้านหนึ่งทั้งสองรีบวิ่งมายังต้นเสียงทันทีเมื่อเย่เห็นมือที่โผล่พ้นดินขึ้นมาใบหน้าของเขาก็ซีดเผือดลงทันทีดวงตาสั่นระริกอย่างเห็นได้ชัดพ่อตาไม่รอช้ารีบใช้มือโกยดินอย่างร้อนรนกลิ่นเน่าเหม็นเริ่มโชยคลุ้งขึ้นมาอย่างรุนแรงและเมื่อขุดลึกลงไปจนพบร่างทั้งหมดก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่านั่นคือศพของไหมหยงสภาพศพเริ่มขึ้นอืดและมีรอยช้ำขนาดใหญ่ที่ท้ายทอยลูกพ่อเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ไปได้ท่ามกลางความโศกเศร้าสายตาของผู้เป็นพ่อและพี่ชายก็หันไปจับจ้องที่เย่ทันทีสีหน้าที่ซีดเผือดและท่าทีที่มีพิรุธของเขาไม่อาจรอดพ้นสายตาไปได้จับตัวมันไว้สิ้นเสียงคำสั่งชายหนุ่ม2 คนที่ติดตามมาด้วยก็พุ่งเข้าคว้าแขนเย่ทั้ง2 ข้างไว้แน่นทันทีเย่เจ้าเป็นคนฆ่านางใช่หรือไม่ข้าเปล่านะข้าจะทำเช่นนั้นได้อย่างไรยังจะโกหกอีกถ้าไม่ใช่เจ้าแล้วศพจะมาถูกฝังอยู่ท้ายไร่ของเจ้าได้อย่างไรไหนเจ้าบอกว่านางกลับไปเอาข้าวสารที่บ้านแล้วเหตุใดร่างนางถึงมาอยู่ที่นี่เย่จนมุมด้วยหลักฐานและคำโกหกของตนเองเขาปฏิเสธไม่ออกอีกต่อไปหลังจากที่ขุดร่างอันเน่าเปื่อยและส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งของไหมหยงขึ้นมาแล้วพ่อตาก็บังคับให้เย่แบกร่างอันน่าสยดสยองนั้นกลับไปยังหมู่บ้านแต่เพียงผู้เดียวเมื่อถึงหมู่บ้านศพของไหมหยงถูกนำไปวางไว้บนแท่นวางศพส่วนเย่ถูกจับมัดนอนหงายไว้ใต้แท่นนั้นตลอดทั้งคืนน้ำเหลืองขุ่นข้นและของเหลวเน่าเหม็นจากศพที่บวมอืดได้หยดลงบนใบหน้าของเขาไม่หยุดหย่อนกลิ่นเหม็นสาบสุดขีดและความเหนอะหนะเย็นเยียบทำให้เขาแทบคลั่งแต่ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือเมื่อเขาจำต้องอ้าปากหอบหายใจของเหลวอันน่าสะอิดสะเอียนนั้นหยดแมะลงในลำคอรสชาติขมฝืดปนข่าวเลือดกัดกินโสตประสาทจนสติของเขาเริ่มแตกสลายพอแล้วข้ายอมแล้วปล่อยข้าไปเถอะข้าผิดไปแล้วข้าเป็นคนฆ่านางเองด้วยความสยดสยองและทรมานสุดขีดเย่จึงกรีดร้องและสารภาพความจริงทั้งหมดออกมาถึงแผนการอันชั่วร้ายของตนญาติของไหมหยงไม่ฆ่าเย่พวกเขาต้องการให้เขาได้รับโทษทันที่ทรมานยิ่งกว่าความตายหลังจากฝังศพไหมหยงเสร็จสิ้นพวกเขาก็เข้ามายึดทรัพย์สินทุกอย่างที่เคยให้เย่ไว้กลับคืนไปจนหมดสิ้นทั้งบ้านวัวควายและที่ดินเย่ถูกขับไล่ออกจากบ้านกลับไปเป็นคนยากจนสิ้นเนื้อประดาตัวยิ่งกว่าตอนแรกเริ่มเสียอีกเย่ในสภาพหมดสิ้นทุกอย่างเดินไปยังบ้านของแม่ม่ายสาว
แม่นาง วันก่อนที่เราคุยกันไว้ฉะนั้นแล้ว เจ้ายอมแต่งกับข้าหรือไม่ ข้าจะมารักเจ้า และลูกน้อยของเจ้าจะมาอยู่กับเจ้าที่บ้านหลังนี้ด้วยกัน เจ้าคนชั่ว เจ้าฆ่าเมียตัวเองได้ลงคอ ข้าไม่มีวันไปอยู่กับคนใจอำมหิตเช่นเจ้า ไปให้พ้นหน้าข้าเดี๋ยวนี้ นางปิดประตูใส่หน้าเขาอย่างไม่ใยดี เยสูญสิ้นทุกสิ่งอย่างโดยสมบูรณ์ ทั้งครอบครัว ทรัพย์สินและความหวัง เขาเริ่มเสียสติ เดินเตร่ไปมาเหมือนคนไร้วิญญาณ บางครั้งก็เห็นภาพหลอนของไหมยงในสภาพน่าสยดสยอง ยืนจ้องมองเขาอยู่ทุกคนทุกแห่ง เขาเริ่มหวาดกลัวผู้คนพูดจาไม่รู้เรื่อง และในที่สุดก็เดินแก้ผ้าเพ้อเจ้อไปทั่วหมู่บ้าน จนชาวบ้านต่างพากันรังเกียจและขับไล่ไสส่ง สุดท้ายก็ไม่มีใครพบเห็นเย้อีกเลยจนกระทั่งหลายวันต่อมา มีคนไปพบศพที่เริ่มเน่าเปื่อยของเขาตายอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางป่า จบชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยว สิ้นหวัง แล้วไร้ค่า สมกับกรรมที่ตนได้ก่อไว้